วัสดีค่ะวันนี้พบกับเตยนะคะในรายการใครๆก็เข้าครัววันนี้เตยจะมาทำคุกกี้เรนโบว์ค่ะซึ่งมันง่ายมากแล้วก็สีสันสดใสน่าทานมากอันดับแรกเลยเดี๋ยวเราลองไปดูวัตถุดิบก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้างส่วนผสมของคุกกี้เรนโบว์นะคะมีแป้งอเนกประสงค์ไข่ไก่ผงฟูน้ำตาลทรายน้ำตาลทรายแดงเบกกิ้งโซดาวานิลาช็อกโกแลตชิพสีผสมอาหารตอนนี้ส่วนผสมเราครบแล้วนะคะเราไปลงมือทำกันเลยค่ะต่อไปจะเป็นขั้นตอนการทำคุกกี้เรนโบว์นะคะอันดับแรกเลยเตยร่อนตัวแป้งกับผงฟูพักไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาตีเนยกันเราเอาเนยที่เตรียมไว้เนยเนี่ยต้องเอาไปแช่ตู้เย็นนิดนึงนะคะให้เขาค่อนข้างจะแข็งตัวนิดนึงแต่ว่าก็ไม่ต้องแข็งมากเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราตีตัวคุกกี้ที่จนเนยมันเหลวแล้วเนี่ยพอเวลาเราเอาไปอบอะค่ะคุกกี้มันจะแบนแบบว่าไม่สวยงามไม่ขึ้นรูปพอเราปั่นจนเนยมันอ่อนตัวแบบนี้แล้วนะคะเราก็ใส่ส่วนผสมที่เป็นส่วนผสมแห้งลงไปเลยก็มีน้ำตาลทรายแดงแล้วก็น้ำตาลทรายเบกกิ้งโซดาเมื่อเราตีส่วนผสมเนี่ยเข้ากันแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะตีเขาอีก2รอบโดยการจับเวลารอบละ3 นาที3 นาทีนะคะด้วยความเร็วปานกลางตอนนี้ครบ3 นาทีแล้วเดี๋ยวเราจะปั่นอ่างแล้วก็ปั่นต่ออีก1 รอบนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราเริ่มปั่นต่ออีก3 นาทีนะคะโอเคค่ะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราปั่นอ่างให้เขาไป1 รอบแล้วเดี๋ยวเราจะเติมส่วนผสมต่อไปนะคะต่อไปเราจะใส่ไข่ไก่นะคะใส่ลงไปเลยแล้วก็ส่วนผสมที่เป็นน้ำอีกอันนึงก็คือวานิลาแล้วก็ตีด้วยความเร็วต่ำนะคะเดี๋ยวเราตีให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราปั่นอ่างให้เขาอีก1 รอบแล้วเราก็จะตีด้วยความเร็วต่ำอีก1 นาทีครบ1 นาทีแล้วเดี๋ยวเราจะขั้นตอนต่อไปคือการใส่แป้งกับผงฟูที่เราพักไว้เมื่อกี้ปั่นก่อนนะคะโอเคแล้วผงฟูเทลงไปในแป้งก็ใส่เดี๋ยวใส่แป้งเนี่ยเราใส่ทีละครึ่งก่อนนะคะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะฟุ้งมากใส่ไปทีละครึ่งก่อนแล้วก็คนให้เขารู้ก่อนโอเคเดี๋ยวเราปั่นด้วยความเร็วต่ำนะคะโอเคค่ะเราปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเตยขอคนอีกรอบนึงเพื่อให้มันเข้ากันแล้วก็เก็บรายละเอียดนิดนึงนะคะตอนนี้เตยแยกตัวคุกกี้ใส่ถ้วยไว้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเตยจะมาผสมสีแต่ละอันวันนี้เราจะใช้ทั้งหมด4 สีค่ะ
ตอนนี้เราผสมสีเรียบร้อยแล้วนะคะทั้งหมด4สีเดี๋ยวเตยจะนำลงบนพิมพ์นะคะแล้วก็ตกแต่งหน้าด้วยช็อกโกแลตชิพก่อนที่จะนำเข้าเตาอบค่ะเนี่ยค่ะตัวเนื้อคุกกี้ต้องไม่ให้มันเหลวมากนะคะถ้ามันเหลวมากเนี่ยเวลาเราเอาไปอบอะค่ะมันจะแบนราบไปเลยเนื้อคุกกี้มันก็จะเหลวถ้าระหว่างตีหรือระหว่างผสมคุกกี้ตัวคุกกี้มันเหลวเกินไปสามารถเอาตัวเนื้อตัวคุกกี้เนี่ยค่ะเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนได้สักประมาณ 5-10 นาทีก็ได้นะคะค่ะตอนนี้เตยเอาคุกกี้ใส่ลงในพิมพ์เรียบร้อยแล้วนะคะลงในถาดแล้วเดี๋ยวเราจะตกแต่งด้วยช็อกโกแลตชิพที่หน้าของมันก่อนเอาเข้าเตาอบค่ะค่ะตอนนี้เราตกแต่งหน้าคุกกี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอานำเข้าเตาอบที่อุณหภูมิ180องศาไฟบนไฟล่างใช้เวลาประมาณ 10-12 นาทีค่ะค่ะตอนนี้คุกกี้เรนโบว์ของเราก็ออกจากเตาอบเรียบร้อยแล้วนะคะสีสันก็จะสดใสแบบนี้เดี๋ยวเราจะมาจัดจานเสิร์ฟกันค่ะจัดจานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคุกกี้เรนโบว์ถ้าใครอยากดูสูตรที่เป๊ะๆเลยเนี่ยเข้าไปดูได้ที่ foodtravel.tv นะคะสำหรับวันนี้เตยลาไปก่อนสวัสดีค่ะ